บรรยากาศฝนตกพรำๆตกทั้งวันทั้งคืนค่ะวันนี้เราจะมาทำกับข้าวกันค่ะเป็นปลานึ่งสมุนไพรปลานิลนะคะมีอะไรก็ใส่ลงไปค่ะปรุงเครื่องเสร็จสับเรียบร้อยเอาไปโปะที่ตัวปลานะคะจากนั้นก็เอาไปนึ่งค่ะมาชมครัวน้อยๆของเรานะคะระหว่างรอปลาสุกค่ะถึงเวลาปลาสุกแล้วเปิดออกมาว้าวหอมฉุยเลยเสร็จเรียบร้อยจากปลานึ่งสมุนไพร